พื่อจะแสดงความประสงค์แก่บรรดาสาวกทั้งหลายให้รู้จักว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยมีความสามารถอย่างไรบ้างก็มีพระสาวกหลายองค์แจ้งจำนงว่าจะทำปาฏิหาริย์แทนองค์พระพุทธเจ้าบางคนก็ทำอย่างนั้นบางคนก็ทำอย่างนี้อย่างนางภิกขุณีผู้หญิงเป็นนางอุบลรวนาเถรีก็มีแนวความคิดที่จะทำอภินิหารทุกอย่างให้เกิดอัศจรรย์ในโลกแต่ก็มีองค์หนึ่งที่ทำอภินิหารแปลกๆไปขอกราบเรียนพระพุทธเจ้าว่าทันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพระองค์จะแสดงอภินิหารแทนพระองค์เจ้าพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าดูก่อนพระโมคคัลลาท่านจะแสดงอภินิหารทำอย่างไรพระโมคคัลลาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าข้าพระองค์จะแสดงอภินิหารว่าจะแบมือข้างซ้ายออกไปเพื่อรองรับสัตว์โลกทั้งหลายเป็นสัตว์บกก็ตามสัตว์น้ำก็ตามมนุษย์ทั่วโลกก็ตามข้าพระองค์จะเอามาไว้ในฝ่ามือข้างซ้ายให้พอดีฝ่ามือหนึ่งโมคคัลลาแล้วก็เมื่อสัตว์ทั้งหลายสัตว์บกมันมีจำนวนเท่าไหร่สัตว์น้ำมีจำนวนเท่าไหร่ในโลกนี้มนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้มีจำนวนกี่คนทั้งหมดนั้นมวลสัตว์ทั้งมนุษย์และสัตว์ทั่วไปจะมารวมที่แห่งเดียวกันคือฝ่ามือข้างด้านซ้ายและฝ่ามือด้านขวาจะพลิกแผ่นดินขึ้นมาทั้งโลกพลิกทั้งหมดพลิกขึ้นมาแล้วเนี่ยจะปล่อยมวลสัตว์ทั้งหลายเนี่ยให้อยู่ตรงไหนที่เป็นมนุษย์อยู่ก็อยู่ไปตรงไหนที่เป็นสัตว์บกอยู่ก็อยู่กันไปส่วนไหนที่จะเป็นให้มวลสัตว์น้ำอยู่ก็อยู่กันไปจะปล่อยสัตว์ทั้งหลายให้อยู่ตามเดิมจะพลิกแผ่นดินขึ้นมาเพราะพื้นแผ่นดินข้างล่างนั้นมันมีอาหารอย่างโอชารสถ้าใครได้กินเข้าไปอิ่มหนำสำราญตลอดทั้งวันและง่วนดินในพื้นดินนั้นมันมีมากทุกคนเมื่อหากว่าอยู่ดียินดีแล้วอย่างนั้นคำบ่นว่าความทุกข์ความยากความลำบากในการหาอยู่หากินที่หลับที่นอนจึงจะหมดภาระไปเขาเหล่านั้นก็จะมีความตั้งใจมาภาวนาปฏิบัติธรรมโดยไม่เกี่ยงว่าข้าพเจ้ามีความทุกข์หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเย็นไม่ได้ต้องพูดถึงมีแต่มุ่งหน้าภาวนาปฏิบัติอย่างเดียวพระเจ้าค่ะพระโมคคัลลาออกความคิดเห็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนโมคคัลลาไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้สัตว์ที่ทั่วไปก็ดีหรือมนุษย์ทุกคนเกิดมาในโลกนี้ขณะที่มีความทุกข์เหยียบย่ำยีหัวใจทั้งกายทั้งใจอยู่ทุกวันเนี่ยเขาก็ยังไม่เบื่อพยายามจะวิ่งหาทุกข์เสริมสร้างทุกข์ขึ้นมาตลอดเวลาอย่าถ้าเอาความสุขอย่างนั้นให้สัตว์โลกทั้งหลายหรือมนุษย์ทั้งหลายอยู่อาศัยแล้วศาสนาเราตถาคตเขาจะไม่มีใครเดี๋ยวแลมีแต่เพลิดเพลินในความสุขอย่างเดียวพระพุทธเจ้าจึงว่าเราตถาคตได้ตรัสธรรมะอริยสัจสี่ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นหลักสำคัญทีนี้เมื่อหากว่าความทุกข์มันมีอยู่ประจำตัวของมนุษย์อยู่อย่างนี้ก็ยังไม่เห็นทุกข์
ภายในครอบครัวตัวเองหรือในตัวเองก็จะเกิดความประมาทเสียแล้วโมฆะหรือทำไม่ได้ไม่ให้ทำเนี่ยผมบอกเราลามีความคิดอย่างนั้นบรรดาวิทย์ภาษาวกนะเพียงแค่นั้นมีเรื่องความทุกข์ความยากมีปัญหาหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละถ้าเราพิจารณาให้ดีแล้วเรื่องความทุกข์ความยากเนี่ยก็เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เราในมองเห็นสภาพความเป็นจริงของการเกิดในการเกิดมาถ้าจะมีความสุขมีโภคะสมบัติเต็มบ้านเต็มเรือนตัวเองไม่มีความทุกข์ใจทุกข์กายเป็นอย่างใดบุคคลนั้นก็จะเกิดความประมาทว่าเรามีความสุขแล้วแต่ว่าเงินทองสมบัติก็เต็มบ้านเต็มเมืองเต็มเรือนของตัวเองมันมีความเดือดร้อนแต่อย่างใดเขาก็จะประมาทในการภาวนาปฏิบัติหรือว่าเขามีความสุข